ไมทั้งสองตารางนี้ถึงมีชื่อต้วนฉี่เหยียนครูคะถามต้วนฉี่เหยียนก็จบแล้วนี่คะขอโทษนะหลินจือเซี่ยฉันว่าทีมจินไปหุ้ยเหมาะกับฉันกว่าจริงๆวันนี้ฉันกะว่าจะบอกเรื่องนี้กับพวกเธอแต่ไม่คิดเลยว่าใบสมัครจะถึงมือครูเร็วขนาดนี้นายตกลงกับหลินจือเซี่ยแล้วไม่ใช่เหรอ นายไม่รู้หรอกว่าทีมหลินจือเซี่ยโหดเกินฉันกลัวทำไม่สำเร็จก่อนหน้านี้ก็ตกลงกันแล้วทำไมนายไม่รักษาคำพูดนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องรักษาคำพูดก่อนสมัครพวกเข้าแข่งขันมีสิทธิ์เลือกทีมเรื่องนี้ไม่ผิดเอาล่ะตอนนี้ชัดเจนแล้วอีก2 วันก็ปิดรับสมัครหาเพื่อนร่วมทีมใหม่เถอะต้วนฉี่เหยียนเจ้าคนทรยศไว้ใจไม่ได้จริงเหลืออีกแค่2 วันก็ปิดรับสมัคร จะไปหาคนที่ไหน ๆ ไม่เป็นไรนะ ต้องหาเจอแน่ต้วนฉีเหยียนทำแบบนี้ไม่มีสปิริตทีมเลยนะ ฉันชวนเข้ามาเองเจ้าอีไปนายคิดว่าฉันกำลังเล่นงานหลินจือเซี่ยใช่ไหมนายคิดผิดแล้วฉันกำลังช่วยนายช่วยทีมเรานายมัวแต่คิดจะชนะหลินจือเซี่ยแต่การแข่งขันคือทีมเวิร์กไม่ใช่โชว์เดียวแต่นี่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่หลินจือเซี่ยอุตสาหามาได้ ต้วนฉี่เหยียนเป็นคนไม่ใช่สิ่งของถ้าเขาอยากอยู่ทีมนั้นฉันจะดึงเขามาได้เหรออีกอย่างก่อนหน้านี้ทีมเราก็คนไม่ครบต้นฉี่เหยียนก็เหมาะอยู่แล้วโจทย์แข่งสร้างแบบจำลองคณิตศาสตร์มาเกี่ยวกับสถานการณ์จริงต้นฉี่เหยียนเก่งฟิสิกส์มองแก่นฟิสิกส์ของโจทย์ได้เร็วช่วยทีมให้ไม่ต้องเสียเวลากับการคำนวณแข่งก็เพื่อชนะนี่ตกลงใครไม่มีสปิริตทีมกันแน่ฉันพูดไม่ชัดอีกเหรอได้ยินว่าครูหวังเอาข้อสอบรอบคัดเลือกกับเฉลยของเรา ล็อกไว้ในตู้หน้าโพเดียม เที่ยงนี้มีคนงัดล็อก ไม่ใช่ใครหรอกก็ต้วนฉี่เหยียนนี่แหละ ใช่ฝีมือเขาตอนทุกคนพักกลางวันอยู่เนี่ยเขามางัดล็อกที่นี่คนเดียวนายบอกว่าไม่ได้ขโมยคำตอบใช่ไหมงั้นตอนเที่ยงครึ่งทุกคนไปกินข้าวกันหมดทำไมนายมาที่นี่คนเดียวนายยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอฉันเอาแฟลชไดรฟ์มาจะก๊อปปี้ PowerPoint ครูกลับบ้านคอมยังเสียบสายอยู่ในลิ้นชักไม่ทำตรงโพเดียมแล้วจะให้ทำที่ไหนกันเล่าแล้วใครเป็นพยานได้บ้างนั่นดิพวกนายมีใครเป็นพยานให้เขาได้บ้างนี่คือเพื่อนร่วมทีมที่พวกนายอุตส่าห์หามา จะไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอแต่ผลการเรียนของต้วนฉี่เหยียนดีกว่าคนส่วนใหญ่ เขาจะแอบดูคำตอบทำไมใช่แล้วได้ยินไหมฉันจะแอบดูข้อสอบทำไมนายเล่นบาสทุกวันเนี่ยผลการเรียนตอนนี้เป็นยังไงแต่น่าจะรู้ดีที่สุดถ้านายไม่แอบดูคำตอบผลการเรียนนายจะดีขนาดนี้เหรอต้วนฉี่เหยียนฉันขอแฟลชไดรฟ์นายได้ไหมอ๋อตอนนายคัดลอกไฟล์ประตูบานนี้ยังดีอยู่ไหมใช่เรื่องนี้ฉันจำแม่นเพราะฉันมาก๊อปข้อมูลที่นี่แหละตอนเที่ยงครึ่ง2 นาทีก็เสร็จเฮ้ยยิ่งละเอียดก็ยิ่งน่าสงสัยนายคงจะไม่ได้จงใจจดจำเวลาไว้หรอกนะความเกินนายหมายความว่าไงนายหมายความว่ายังไงนายไม่รู้หาเรื่องใช่ไหมไม่หาเรื่องชัดๆเลยรู้ว่าประตูพังตอนไหนแล้วใครเป็นคนเจอฉันเจอเองเมื่อกินข้าวเที่ยงเสร็จประมาณเที่ยง50พอเข้ามาประตูก็เปิดแล้วนี่
ฉันก๊อปไฟล์เสร็จก็ไปซื้อเบอร์เกอร์ไก่ที่โรงอาหารกะเอากลับมากินที่ห้องเรียน นายกับฉันกลับห้องเรียนไล่เลี่ยกัน แล้วฉันจะเป็นคนทำได้ยังไง แต่ฉันนอนอยู่ในห้องเรียนตลอด ระหว่างนั้นไม่มีใครเข้ามา มีแค่นายคนเดียว นายหลับในห้องเรียนตลอดเหรอ ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้น พยานก็มีไม่กี่คนคำให้การของนายสำคัญมาก ต้องพูดให้ระวังนะ ฉันเป็นลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ ถ้าฉันทำฉันก็ยอมรับ แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆ พวกนายเลิกใส่ร้ายฉันเถอะ ใครใส่ร้ายฮะ ว่าใครใส่ร้ายอ่ะ ใครทำกันแน่ เราใส่ร้ายนายตอนไหน เอาเลย ทำไม ทำไมอ่ะ มาดิ ทำไมล่ะคุณตาเด้อแบบใส่ร้ายทำไม เอาไปก่อนเอาไปก่อน ทำอะไรกันก่อเรื่องหรือยังไงใครเป็นคนเปิดตู้ครูครับเป็นคนเปิดครับ ไม่สิหลิวซูนายจะพอได้หรือยัง นี่ของนายหล่นน่ะ อ๋อไม่ใช่ของฉัน ถ้าฉันงัดกุญแจจริง ฉันจะเอาข้อสอบมาฟาดหัวนายให้นายได้ที่1ไปเลย ฟาดเลยสิ แล้วก็ฟาดเลยสิฟาดเลยเออ ครูหวังคะต้วนฉี่เหยียนบริสุทธิ์ค่ะ หนูดูเวลาย้ายโฟลเดอร์ในแฟลชไดรฟ์เขาแล้ว เป็นตอนเที่ยง 37 นาที แล้วพิสูจน์อะไรได้อะเขาก๊อปไฟล์ไปด้วยอะแอบดูคำตอบไปด้วยก็ได้ อีกอย่างนะควางเกิงก็เห็นด้วยอะ ลองสมมุติกันนะ ถ้าทุกคนเป็นต้วนฉี่เหยียน จะเลือกแอบดูข้อสอบก่อน หรือคัดลอกไฟล์ก่อน ถ้าเป็นฉันคงฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีคนดูคำตอบให้เสร็จก่อน แบบนี้ยังใช้เรื่องก๊อปไฟล์บังหน้าได้ ในแฟลชไดรฟ์ของต้วนฉี่เหยียนตอนนี้มีไฟล์อยู่ ถ้าเขาเป็นคนร้ายจริงแปลว่าเขาทำสำเร็จหมดแล้ว ทั้งแอบดูข้อสอบและก็ไฟล์บังหน้า แต่ว่าที่เกิดเหตุในตอนนี้กลับดูวุ่นวายมาก แปลว่าคนร้ายรีบหนีไปต้วนฉี่เหยียนไม่ใช่คนร้าย เป็นไปไม่ได้ การวิเคราะห์ของเธอก็เป็นแค่การสมมุติ ขว้างเกิง ฉันจำได้ว่านายบอกว่าตอนพักกลางวัน มีแค่ต้วนฉี่เหยียนกลับมาคนเดียวใช่ไหม ใช่ ถ้างั้นก็ง่ายมาก ถ้าคนร้ายไม่ใช่ต้วนฉี่เหยียน ก็คือนายไงขว้างเกิง เธอใส่ร้ายฉัน ตอนฉันกำลังนอนอาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็ได้ ตอนเที่ยงวันนี้ ฉันเห็นคลิปหนีบกระดาษหล่นจากกระเป๋ากางเกงนาย ฉันเก็บให้นาย แต่นายกลับไม่ยอมรับ ตอนนั้นฉันก็แปลกใจมาก ของนายเองแท้ๆทำไมนายกลับไม่ยอมรับ ลองตั้งสมมติฐานกันอีกนะ ก่อนเที่ยงวันนี้ ขว้างเกิงวางแผน ใช้คลิปหนีบกระดาษสะเดอกกุญแจเพื่อแอบดูคำตอบ ในที่สุดก็ได้โอกาสลงมือตอนพักกลางวัน เพื่อนๆออกจากห้องหมดแล้ว แต่ตอนนั้นต้วนฉี่เหยียนดันกลับมาขว้างเกิงเลยได้แต่แกล้งหลับ พอต้วนฉี่เหยียนไป นายค่อยเอาคลิปหนีบกระดาษออกมาสะเดอกกุญแจแล้วแอบดูคำตอบ ระหว่างนั้นพอนายได้ยินเสียงเพื่อนเดินมา นายเลยรีบเก็บกระดาษคำตอบกลับ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตเธอ แล้วก็รีบหนีไปก่อน จนไม่ทันเก็บที่เกิดเหตุ ตั้งสมมติฐานอีกแล้วทำไมเธอแต่งเรื่องเก่งขนาดนี้ ฉันเตือนเธอไว้นะ ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจน ก็ระวังคำพูดหน่อย รอยขีดในรูกุญแจเฉียงซ้ายลึกขวาตื้น แสดงว่าคนร้ายถนัดซ้าย และในห้องนี้ มีแค่ขว้างเกิงที่ถนัดซ้าย เธอรู้ได้ยังไง ทุกคนลองดูตำแหน่งหนังสือ กับแก้วน้ำบนโต๊ะ ทุกคนวางไว้ด้านขวา มีแต่ขว้างเกิงวางไว้ด้านซ้าย แล้วก็เพราะต้องเขียนหนังสือบ่อย ทุกคนจึงใส่นาฬิกาไว้ข้อมือข้างที่ไม่ค่อยใช้ ลองดูนาฬิกาของขว้างเกิงสิ เขาใส่ข้างขวา เมื่อกี้ฉันดูแล้วในรูกุญแจมีรอยสีน้ำเงิน น่าจะเป็นสีเคลือบคลิปหนีบกระดาษ เวลากระชั้นชิดขนาดนี้นายคงไม่มีเวลาจัดการคลิปหนีบกระดาษ ฉันเลยเดาว่าคลิปหนีบกระดาษที่ใช้สะเดาะกุญแจยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงนาย เฮ้ย
ครูหวังดูสิครับ ครูห่วงว่าเขาจะมาแก้แค้นเธอ เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ใครจะปกป้องเธอ ผมครับ ผมครับ แล้วก็ผมด้วย ตั้งแต่วันนี้ ผมต้วนชีเหยียนจะปกป้องหลินจือเซี่ยด้วยชีวิต พวกนาย3 คนไปส่งฉันกลับบ้านไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอ เฮ้ย ไม่เวอร์หรอก นี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำ พี่เซี่ย เธอไม่ใช่แค่ช่วยฉันหาการ์ดนักบาส ยังช่วยล้างมลทินให้ฉัน เรื่องนี้นะ เป็นบุญคุณใหญ่หลวง เอาอย่างนี้นะ พี่เซี่ย ต่อไปถ้ามีอะไรให้ช่วย บอกฉันคนแรกเลยนะ ต้วนฉีเหยียนท่าทีนายนี่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ โธ่ นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะนาย เธอจะเจอปัญหาเยอะขนาดนี้เหรอ พี่เซี่ย ฉันรู้ว่าทีมพวกเธอยังขาดอีกคน แต่ฉันส่งไปสมัครไปแล้ว ถ้าจะกลับเข้าทีมเธออีก คงยากหน่อย แต่ถ้าหาเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ ก็อาจลงแข่งไม่ได้ เฮ้ย ฉันมีคนในใจแล้ว ใครเหรอ บังเอิญจัง ฉันก็กำลังจะหา2 คนไปสมัครพรุ่งนี้พอดี แต่ฉันไม่ร่วมทีมกับเธอ ทำไมอ่ะ ฉันก็แค่ทำให้แม่เห็น แข่งรอบคัดเลือกแล้วตกรอบก็พอ ฉันจะไปถ่วงที่ 1ทำไมเล่า เธอโง่หรือเปล่า นี่เป็นโอกาสดีจะตาย ให้พวกเราคุยกันเถอะ แถวนี้ก็ใกล้บ้านฉันแล้ว พวกนายรีบกลับเถอะ ได้ งั้นพวกเราไปก่อนนะ เอ๊ะ นายไม่ไปเหรอ นี่เป็นเรื่องของทีมเรา ฉันก็ต้องอยู่สิ ก็ได้ ไปเถอะ พวกเราไปกัน พวกเธอนี่ช่างคิดจริงๆอ่ะ มาชวนฉันเข้าทีม หาคนไม่ได้จริง ๆ ใช่ไหมะ ใช่แล้ว ใกล้หมดเขตรับสมัครแล้ว จะหาเพื่อนร่วมทีม2 คนกระทันหันก็คงยาก ฉันไม่ มา ได้ ก อยากติดอันดับ หาใครก็ได้มา2 คนก็พอ ใครจะไปตกรอบแรกกับเธอ ให้ฉันเข้าทีมก็ตกรอบแรกเหมือนกัน เฮ้ยอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย พวกเธอไปหาคนอื่นเถอะ เธอเคยคิดไหมว่า จะคว้าที่ 1ให้แม่เห็น ฉันเหรอ อืม ในเมื่อเธอสมัครแล้ว แต่กลับตกรอบแรก เธอไม่เสียดายเหรอ แล้วจะให้ทำไงอะฝีมือฉันก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าเธอทำคนเดียวไม่ไหว แต่ถ้าจับทีมกับหลินจือเซี่ย การคว้าที่ 1ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ยังพอมีเวลาก่อนรอบคัดเลือก ฉันวางแผนติวเข้มเอาไว้ แผนติวเข้มเหรอไอ้ยต้นฉี่เหยียนก็โดนน็อกเพราะแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ต้นฉีเหยียนทำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเธอจะทำไม่ได้ เขาแค่ติดเล่นไปหน่อย แต่ผลการเรียนเขาดีมาก ฉายาเก่าเขาคือเทพสงครามอันดับ1โรงเรียนประถมสาธิต เธอก็ใช้ความสามารถตัวเองสอบเข้าห้องพิเศษได้เหมือนกัน อย่าดูถูกตัวเองสิ ลองจินตนาการดูสิ ถ้าเธอได้ที่ 1จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันได้ที่ อืม 1 แม่คงจะซื้อมือถือรุ่นใหม่ให้กับฉัน แล้วก็เลี้ยงข้าวมื้อใหญ่ ไม่แน่อาจจะไม่ห้ามฉันติ่งดาราแล้ว เรื่องนี้ไว้ใจฉันได้ ฉันจะพยายามเต็มที่เพื่อพาทีมคว้าที่ 1 ว่าไง เธอ ยินดีเป็นเพื่อนร่วมทีมเราไหม เธอ
ยินดีเป็นเพื่อนร่วมทีมกับฉันจริง ๆ เหรอ ก่อนหน้านี้ฉันร้ายกับเธอขนาดนั้น แถมยังตั้งฉายาว่าท่านเซียน เธอไม่ถือสาเหรอ มีคนเรียกฉันแบบนี้เยอะ ฉันชินแล้ว งั้นฉันขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันห่วยมากจริง ๆ ถ้ามีปัญหาขึ้นมาพวกเธอห้ามโทษฉันนะ เลิกพูดมากเถอะนะในเมื่อเข้าร่วมแล้วก็แน่วแน่หน่อย มุ่งสู่ที่หนึ่งของมณฑลว่าไง เพื่อนร่วมทีมทั้งสอง คำไหนคำนั้น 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 ตรงนี้คือลำดับเรขาคณิตหาอัตราส่วนร่วมคิว งั้นก็เอาจุด B จุดนี้กำหนดให้จุด B เท่ากับ A A1 บวก A2 บวก A3 แล้วก็ หยุดก่อนเซินฟู่เซียนนายฟังเข้าใจเหรอ เข้าใจสิ แค่นี้มีอะไรไม่เข้าใจ พูดไปหลายรอบแล้วนะ ก็พูดหลายรอบแล้วยังไงฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะ ไม่เป็นไร เรียนอีก 2-3 รอบนะ เอาแบบนี้ไปติวที่บ้านฉันดีมะ บ้านฉันพูดเสียงดังได้ แล้วถ้าแม่ฉันเห็นว่าฉันขยันเรียนขนาดนี้ อารมณ์ก็ดีขึ้น อาจคืนอัลบั้มสุดที่รักให้ฉันน่ะนะ ขอร้องล่ะ ฉันไม่ได้ฟังเพลงเขานานแล้ว ก็ได้ เก็บของกัน โอเค งั้นขอทำข้อนี้ให้เสร็จก่อน 2 นาที พวกเรารอนายหน้าประตูนะ ได้ อันนี้ นี่ ทางถิงถิงเกาะหลินจือเซี่ยเข้าร่วมการแข่งขัน ดวงดีไม่เบาเลยนะ ท่านถิงถิงได้ที่โหลของห้อง ส่วนเซินฟู่เสวียนก็พอใช้ ต่อให้หลินจือเซ่เก่งแค่ไหน ทีมพวกเขาก็ไม่เอาไหน ที่พูดมาก็จริงไอ้ฉันก็ต้องตั้งใจเรียนบ้างแล้ว มีธุระเหรอ ดูเหมือนพวกเธอจะมีความเห็นเรื่องแนวคิดของทีมนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพวกชอบหนีคนหนึ่งที่สองตลอดการคนหนึ่งกับแค่อันดับ 7 อีกคน จะทำผลงานได้แค่ไหน เฮ้ย โอ้โห เรื่องบาดหมางก็จบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังพูดแบบนั้นอีก เซินฟู่เสวียนคนเนี้ยแค่เม้มปากก็พ่นพิษใส่ตัวเองได้แล้ว พวกนาย2 คนเนี่ยไฟลุกเลยนะ ใจสู้สุดๆ ใช่ เจียงอุ๋ยไป นายกับหลินจือเซี่ยสนิทกันขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าพวกเราชนะพวกเขา พวกนายจะทำยังไง ฉันอยากเอาชนะหลินจือเซี่ยมาตลอด การแข่งครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ในใจฉันมีแต่คำว่าคู่แข่ง ไม่มีคำว่าเพื่อน เฮ้ยนั่น ฉันอยากเอาชนะหลินจือเซี่ยมาตลอด การแข่งครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ในใจฉันมีแต่คำว่าคู่แข่ง ไม่มีคำว่าเพื่อน
หลินจือเซี่ยอรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ มาดูโจทย์ต้นฉบับข้อนี้กันแผ่นกั้นในภาชนะกันความร้อนกั้นระหว่างแก๊สกับสุญญากาศ เมื่อดึงแผ่นกั้นออกแก๊สจะข ลิน ยาย จือเซี่ ตัวย อิสระแก๊ส ข้อที่ครูเพิ่งสอน จะเคลื่ที่กระจายเข้าไป ช่วยอธิบายให้ฉันฟังอีกรอบได้ไหม ทันทีโดยไม่ โทษ มี ที แรง นะ ต้านจากภายนอก เมื่อกี้อาจารย์สอนฉันไม่ทันฟัง เมื่อขยายตัวระยะห่างเพิ่ม พลังงานสักสูงขึ้น พลังงานจน อ๋อ ลดลง อุณหภูมิลดลงอย่าใช้สถานการณ์แก๊สอุดมคติ เป็นอะไรไป ดูเหมือนเธอมีเรื่องไม่สบายใจนะ เมื่อวานฉันได้ยินนายพูดว่า จากนี้ไปเราเป็นแค่คู่แข่งไม่ใช่เพื่อน พอมีการแข่งขันนี้ แม้แต่เพื่อนก็เป็นไม่ได้แล้วเหรอ จริงๆ ก่อนวันจัดทีม ครูคงบอกฉันว่า เธอมีฝีมือพอเข้ามหาลัยก่อนกำหนด แต่คุณสมบัติฉันยังไม่พอคำพูดนั้นกระทบใจฉันมาก การแข่งขันครั้งนี้ เป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเอง ตอนจัดทีมครั้งก่อน ฉันเลยจงใจไม่ร่วมทีมกับเธอ ฉันอยากแข่งกับเธอ ให้เต็มความสามารถ โดยไม่มีเรื่องอื่นมากวนใจ และอยากรู้ว่าพยายามมานานขนาดนี้ ฉันยังห่างจากเธอแค่ไหน การแข่งนี้สำคัญกับนาย ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สำคัญมาก นี่เป็นอีกหนึ่งความล้มเหลว ด้านการเข้าสังคมของฉัน จู่ๆฉันก็สงสัยว่าคำสัญญาในอดีตว่าจะพยายามไปด้วยกัน เป็นแค่ภาพลวงตาของฉันหรือเปล่า ที่แท้คู่แข่งที่ต้องเอาชนะ คือความภูมิใจของเจียงอุ๋ยไป ส่วนคำว่าเพื่อน ก็เป็นแค่สิ่งที่ฉันคิดไปเอง